สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียวเป็นจำศีลมาเป็นจำศีลได้ไหมทันทีที่ปรากฏตัวนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีก้าวผ่านพ้นประตูเรือนจำกลางคลองเปรมได้เข้าสวมกอดนางสาวแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในฐานะลูกสาวคนเล็กก่อนเข้าสวมกอดนางสาวพินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์ลูกสาวคนรองและสวมกอดลูกชายคนโตคือนายพานทองแท้ชินวัตรพร้อมบุตรหลานและเครือญาติสายสัมพันธ์กับคนในตระกูลชินวัตรแต่ไม่ปรากฏภาพคุณหญิงพจมานดามาพงศ์อดีตภรรยามาต้อนรับขณะเดียวกันยังมีแกนนำสสและอดีตสสของพรรคเพื่อไทยมาปรากฏตัวอยู่ที่หน้าเรือนจำกลางคลองเปรมแห่งนี้ด้วยจากนั้นนายทักษิณได้ร่วมทำกิจกรรมยืนตรงเคารพธงชาติพร้อมกับครอบครัวก่อนขึ้นรถเดินทางออกจากเรือนจำทันทีโดยมีนางสาวแพทองธารนั่งอยู่ข้างๆจากนั้นเดินทางไปที่สำนักงานคุมประพฤติกรุงเทพมหานครเพื่อเข้ารับทราบเงื่อนไขอธิการรายงานตัวตามกำหนดการพำนักอยู่ในสถานที่ที่แจ้งต่อเจ้าหน้าที่รวมถึงการห้ามเดินทางออกนอกพื้นที่โดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งเป็นเงื่อนไขภายหลังการได้รับการพักโทษเป็นเวลา4 เดือนนับจากนี้ซึ่งตามกำหนดนายทักษิณจะได้รับอิสรภาพสมบูรณ์ในวันที่19 กันยายน 2569 หลังจากถูกจำคุกอยู่ในเรือนจำนาน 243 วันหรือ 8 เดือนกว่าแต่การออกมาพักโทษครั้งนี้ของนายทักษิณชินวัตรปฏิเสธไม่ได้ถึงการถูกจับตามองถึงการลงสนามการเมืองเลยหรือไม่แม้ก่อนหน้านี้นางสาวแพทองธารชินวัตรจะออกมาส่งสัญญาณไกลๆว่านายทักษิณชินวัตรจะวางมือทางการเมืองแต่หากประมวลภาพการต้อนรับของกลุ่มมวลชนคนเสื้อแดงที่เดินทางมาให้กำลังใจจากหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานโดยเฉพาะจังหวัดที่ถูกมองว่าเป็นเมืองหลวงของพรรคเพื่อไทยคือจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดอุบลราชธานีจึงอาจเป็นไปได้ว่านายทักษิณจะลงสนามการเมืองอีกครั้งและครั้งนี้อาจเป็นครั้งสุดท้ายเดิมพันเทหมดหน้าตักก่อนปิดฉากทางการเมืองแต่ช่วงเวลานี้อาจบอกได้เลยว่าชื่อของนายทักษิณชินวัตรจะคงไม่ห่างหายไปในกับแวดวงทางการเมืองหากแต่อาจจะยังคงมีบทบาทนำทางการเมืองภายในพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าโดยเฉพาะการเข้าไปนั่งเก้าอี้ที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคหรือที่ปรึกษาพรรคเพื่อไทยก็อาจเป็นไปได้เพราะนายทักษิณชินวัตรคือผู้นำจิตวิญญาณทางการเมืองที่จะเข้าไปสาสางปัญหาเรื้อรังภายในพรรคเพื่อไทยที่สะสมมาอย่างยาวนานทำให้เกิดคลื่นลมคลื่นใต้น้ำจากปัญหาการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรีในครม.อนุทิน 2ที่ส่วนใหญ่คนที่มานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีล้วนแต่จะเป็นคนใกล้ชิดโดยไม่มีการแบ่งสรรปันส่วนเหมือนเชกเช่นในอดีตผู้ช่วยศาสตราจารย์วีระหวังสัจโชคอาจารย์ประจำภาควิชารัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรชี้กับกองบรรณาธิการข่าวไบรท์ทีวีว่านายทักษิณชินวัตรได้รับการพักโทษถือเป็นเรื่องปกติเพราะโดยสภาพของนายทักษิณชินวัตรเป็นบุคคลสาธารณะเป็นนักการเมืองที่เป็นศูนย์กลางของความขัดแย้งทางการเมืองมาตลอด2 ทศวรรษที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการที่นายทักษิณชินวัตรได้ออกมาจากเรือนจำกลางคลองเปรมวันนี้ต่างเป็นประเด็นทางการเมืองไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตามคำถามคือหลังจากนี้เนี่ยการที่เห็นมวลชนยังต้อนรับคุณทักษิณขนาดนี้คุณทักษิณจะยังมีบทบาททางการเมืองต่อหรือไม่หรือมีบทบาทในพรรคเพื่อไทยมากน้อยแค่ไหนคำตอบคือคุณทักษิณไม่หยุดหรอกครับคุณทักษิณก็คงจะมีบทบาทแต่เป็นบทบาทในฐานะหลังบ้านทางการเมืองมากกว่าซึ่งคอยเจรจากับกลุ่มการเมืองต่างๆนะครับและคอยดูแลมุ้งต่างๆในพรรคเพื่อไทยไม่ให้พรรคมันเล็กไปกว่านี้เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยก็เป็นพรรคระดับ70 เสียงนะครับถูกลดเป็นพรรคขนาดกลางไปแล้วมันก็ค่อนข้างแตกต่างกับยุคสมัยของคุณทักษิณในสมัยไทยรักไทยที่ชนะมากถึง377เสียงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าคุณทักษิณไม่อยากจะเล่นการเมืองก็ตามแต่โดยบริบทมันทำให้กลุ่มการเมืองมันต้องวิ่งเข้าไปที่บ้านจันทร์สองล่าอยู่แล้วนะครับผมต่อให้คุณทักษิณไม่อยากเล่นก็ยังต้องเล่นอยู่นะครับผมในฐานะที่เป็นคนที่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคละกันนะแต่มันนำไปสู่ปัญหาต่อไปคือถ้าเล่นแล้วจะมีอำนาจเหมือนเดิมหรือไม่คำตอบคือไม่นะครับถ้าเราเปรียบเทียบกับการกลับมาของคุณทักษิณเมื่อกลับมารับโทษนะครับผมในกรณีที่เกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลเศรษฐาทวีสินเนี่ยหรือในช่วงปลายสมัยของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยเราจะพบว่าอำนาจในทางการเมืองเนี่ยอยู่ในมือของพรรคเพื่อไทยเพราะพรรคเพื่อไทยสามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ณเวลานั้นทำให้รัฐเนี่ยสามารถที่กุมกลไกอำนาจได้และเมื่อคุณกุมกลไกอำนาจได้บทบาทการพูดของคุณทักษิณเนี่ยมันมีคนรับลูกต่อ
ไปใช้ในรัฐบาลจริงๆแต่ในปัจจุบันพรรคเพื่อไทยเป็นเพียงพรรคเสียงข้างน้อยในครม.และได้รับกระทรวงที่เป็นเผือกร้อนทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีส่วนร่วมหรือการแสดงออกอะไรของคุณทักษิณไม่ว่าจะหน้าบ้านหรือหลังบ้านเนี่ยมันก็ไม่สามารถมี impact เหมือนเดิมเพราะคุณไม่มีตำแหน่งในทางการเมืองไม่มีตำแหน่งในครม.ไม่มีระบบราชการที่คุณจะสั่งการเขาได้อย่างเต็มไม้เต็มมือแบบสมัยเศรษฐาหรือแพทองธารนะครับผมเพราะฉะนั้นก็คงบอกได้ว่าคุณทักษิณก็คงอยู่ในการเมืองต่อไปแหละนะครับและคงมีคอมเมนต์อะไรน่าสนใจหรือไปเล่นการเมืองหลังบ้านไปดีลกับกลุ่มต่างๆคงมีภาพให้เห็นกันแต่มันจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทั้งพรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณก็คงยากที่จะกลับมาเป็นพรรคหลักแต่ถ้ายังอยู่ในลักษณะการทำงานแบบเดิมนะครับผมและหนักไปกว่านั้นอีกภาพที่เพื่อไทยพยายามจะสร้างตอนนี้คือภาพของนักวิชาการผ่านอาจารย์เชนนะครับเป็นบุคคลที่คุยกับทุกคนได้และมีลักษณะที่เป็นประนีประนอมซึ่งตรงกันข้ามเลยกับคุณทักษิณผมก็เลยไม่แน่ใจว่าบทบาทคุณทักษิณหลังจากนี้เนี่ยถ้ามีบทบาทที่เด่นชัดขึ้นอ่ะมันจะไปด้วยกันได้กับภาพที่เพื่อไทยพยายามจะสร้างอยู่ในข้างหลังของอาจารย์เชนในวันนี้หรือเปล่านะครับผมอาจารย์ประจำภาควิชารัฐศาสตร์และรัฐศาสนศาสตร์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรระบุกับกองบรรณาธิการข่าวไบรท์ทีวีด้วยว่าพรรคการเมืองสีแดงกับพรรคการเมืองสีน้ำเงินไม่ใช่พรรคพี่พรรคน้องแต่จะเป็นนักการเมืองแบบมืออาชีพทั้งสองพรรคหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นนักการเมืองที่เป็นนักเลือกตั้งมีการคุมคะแนนเสียงและทำการเมืองในลักษณะคล้ายๆกันและนักการเมืองอาชีพเหล่านี้แม้อดีตจะมีเรื่องที่ต้องทะเลาะกันหรือเคยมีการฟ้องร้องกันมาแต่ถ้าคุยกันในเรื่องผลประโยชน์หรือพูดคุยในตำแหน่งครม.ลงตัวสามารถอยู่ร่วมกันได้ไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองสีอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยณวันนี้เนี่ยคุณทางเลือกน้อยเพราะคุณเสียงน้อยนะครับจะทำอะไรก็ต้องพึ่งภูมิใจไทยนะครับขนาดนโยบายที่ตัวเองเคยหาเสียงมาในนโยบายเกษตรนะครับผมหลายเรื่องก็ไม่สามารถมาทำได้เพราะต้องไปจับมือกับภูมิใจไทยและหลายเรื่องเขาไม่อนุญาตให้ทำนะครับผมนะมันก็ชัดเจนว่าต่อให้เพื่อไทยอยากจะมีบทบาทมากขึ้นแค่ไหนเนี่ยโดยเสียงในสภามันทำให้คุณเล่นได้แค่นี้นะครับผมและคุณจะไปเล่นโดยเล่นนอกสภาเล่นการเมืองมวลชนเนี่ยมันก็ไม่สอดคล้องกับภาพลักษณ์ของผู้นำปัจจุบันคืออาจารย์เชนที่มีภาพเป็นนักวิชาการมากกว่านะครับผมตรงนี้มันก็ต้องเลือกแล้วล่ะครับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยอยากจะเดินไปลักษณะไหนอยากจะเป็นสีแดงเหมือนเดิมแบบป่าชาดาแบบฝ่ายประชาธิปไตยเหมือนเดิมคุณก็ใช้อาจารย์เชนแบบนี้ไม่ได้หรือจะปรับภาพมาเป็นพรรคคนทำงานเป็นพรรคนักวิชาการแต่มันก็จะไม่สามารถรักษามวลชนกลุ่มเดิมเอาไว้ได้นะครับผมมันก็จะเป็นพรรคที่ถูกใจชนชั้นกลางมากหน่อยนึงก็คือกลุ่มคนที่ยังชื่นชอบอาจารย์เชนอยู่นะครับนี่ก็เลยเป็นปัญหาค่อนข้างลำบากนะครับผมเพราะว่าบริบททางการเมืองในปัจจุบันมันเปลี่ยนไปมากแล้วนะครับผมในสมัยในอดีตเนี่ยพรรคไทยรักไทยเป็นทางเลือกเดียวที่ประชาชนมองว่าเป็นพรรคที่คุณอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอยากจะเห็นสวัสดิการอยากจะเห็นการลงทุนทั้งระดับข้ามชาติและลงทุนแบบรากหญ้าด้วยที่เราเรียกว่า dual track policy สมัยทักษิณเนี่ยนะครับแต่ก่อนมีเพื่อไทยรักไทยพรรคเดียวที่ทำได้หรือเพื่อไทยในปัจจุบันเนี่ยแต่ปัจจุบันหลายพรรคการเมืองมีทางเลือกใหม่มากขึ้นนะครับผมพรรคที่เน้นพัฒนารากหญ้าอย่างเดียวเนี่ยมันก็มีอย่างพรรคภูมิใจไทยหรือพรรคที่จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงระดับโครงสร้างคุณก็มีพรรคประชาชนนะครับผมมันก็เลยทำให้ทางเลือกในตลาดพอมันมีเยอะขึ้นน่ะคนก็มีโอกาสที่จะไปโหวตพรรคการเมืองอื่นมากขึ้นเพราะฉะนั้นบริบทปัจจุบันเพื่อไทยยังไงก็ไม่มีวันกลับไปเหมือนใหญ่เหมือนไทยรักไทยได้อีกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกมาของทักษิณเนี่ยเป็นเพียงการออกมาเพื่อประคับประคองไม่ให้เพื่อไทยเล็กไปกว่านี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์วีระหวังสัจโชคกล่าวกับกองบรรณาธิการข่าวไบรท์ทีวีอีกด้วยว่าเป็นสิ่งที่ดีหากจะมีกลุ่มการเมืองหลายกลุ่มมาแข่งขันกันมากขึ้นไม่เว้นแม้แต่นายทักษิณชินวัตรหากลงมาเล่นการเมืองอีกครั้งจะได้เห็นพรรคการเมืองสีแดงสีส้มสีน้ำเงินมีความบาลานซ์พอๆกันเพราะปฏิเสธไม่ได้ว่านายทักษิณชินวัตรพูดเมื่อไหร่แสงของสื่อก็จะไปทางนั้นเลยทำให้กลุ่มการเมืองมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นจะยิ่งทำให้ประชาชนดูเหมือนจะมีทางเลือกมากขึ้นหากวันนี้พูดคุยฝ่ายประชาธิปไตยและไม่ชอบพรรคการเมืองสีส้มก็จะไม่เหลือทางเลือกอื่นๆแต่ถ้าหากพรรคการเมืองสีแดงกลับมาอย่างน้อยที่สุดทำให้คนที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยพอจะเลือกเอาสีส้มหรือสีแดงกองบรรณาธิการข่าวไบรท์ทีวีรายงาน